สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Webder หน้าจอครับในคลิปนี้กลับกันมาอีกแล้วนะครับกับการเขียนโปรแกรมภาษา Go แบบพื้นฐานครับคลิปนี้เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง loop ครับหรือว่าในภาษาไทยเรียกว่าการทำซ้ำครับผมเปิดโปรเจกต์งานสักครู่หนึ่งเปิดขึ้นมาเลยครับอันนี้เป็นโปรเจกต์งานเก่าที่ผมลองทำไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลบออกและสร้างไฟล์ใหม่ครับคลิกขวา new file สร้างไฟล์ขึ้นว่า loop.go ครับหลังจากนั้นผมจะ copy โค้ดจากไฟล์main.go ออกมาใช้ครับและลบออกให้หมดก่อนครับเหลือแต่ฟังก์ชัน main ไว้นั่นเองครับในภาษา Go เนี่ยจะมี loop แค่เพียงอย่างเดียวนะครับคือ loop for เท่านั้นแต่ loop นี้ก็สามารถใช้ทำได้ทุกอย่างไม่แพ้กับภาษาอื่นที่มี while loop นะครับผมจะเขียนเลยครับ for แล้วก็ประกาศตัวแปรครับอันนี้จะเป็นตัวแปรตั้งต้นของตัว loop ครับจะเป็นตัวนับนะแล้วก็เป็นตัวแปร x นะครับแล้วก็ x เนี่ยจะให้หยุดให้ loop นี้หยุดเมื่อมันผิดเงื่อนไขครับจะให้ทำก็ต่อเมื่อมันถูกเงื่อนไขผมจะให้ x น้อยกว่าเท่ากับ10ครับแล้วก็เซมิโคลอน x บวกครับแล้วก็วงเล็บครับนี่คือคร่าวๆง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก็คือประกาศตัวแปร x เริ่มต้นและ x น้อยกว่าเท่ากับ10หลังจากนั้นก็ให้บวก1ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูสักครู่หนึ่งเราพิมพ์ปริ้นออกมาเลยครับเราจะแสดงข้อมูลให้ดูครับว่าจะได้ออกมาเป็นแบบไหนรันฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ error ครับพอเซฟแล้วต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับในภาษา Go เนี่ยปลั๊กอินมันอ่านข้อมูลไม่ทันสิ่งที่มันแสดงออกมาเลยก็คือมันจะแสดง1 ถึง 10ครับที่มันแสดงแบบนี้ผมจะอธิบายให้ฟังแบบชัดๆนะครับเราประกาศตัวแปรว่า x เท่ากับ1ใช่ไหมก็คือจุดเริ่มต้นของรูปครับถัดมาก็เป็นเงื่อนไขที่ให้มันหยุดตอนไหนครับloop for เนี่ยมันจะหยุดก็ต่อเมื่อเราเนี่ยเขียนเงื่อนไขมันครับก็คือ x น้อยกว่าเท่ากับ10ใช่ไหมแล้วก็เอามาแสดงครับก็คืออธิบายให้ฟังอีกที x น้อยกว่าเท่ากับ10นะครับมันก็จะทำเมื่อ x เนี่ยน้อยกว่าเท่ากับ10นะครับก็คือ x เป็น1ใช่ไหมก็จะมาทำแล้วก็ค่อยทำเสร็จแล้วก็ค่อยบวก1ครับเงื่อนไขจะอยู่ตรงนี้ครับสมมติลองใส่น้อยกว่าดูมันจะแสดงเป็น9ครับ x น้อยกว่า9จริงหรือเปล่าถ้า x น้อยกว่า9เนี่ยก็จะให้x น้อยกว่า10เนี่ยจริงหรือเปล่าถ้า x น้อยกว่า10นะครับจะให้รันด้านล่างนะครับรัน print และบวก1ครับโอเคมันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเขียนผมอาจจะอธิบายงงหน่อยนะเราประกาศตัวแปรไว้ด้านบนครับแล้วก็เอาบวกไว้ด้านล่างครับบวกนี่หมายถึงบวก1นะครับมันผมอธิบายไม่เข้าใจแต่ก็ได้ประมาณนี้แหละพอรันออกมามันก็จะได้ผลลัพธ์เดียวกันครับโอเคจะเป็นประมาณนี้ฮะหรือ x เท่ากับ x บวก2ก็ได้นะครับเราจะบวก2ไปก็ได้แล้วแต่สะดวกคุณผู้ชมเลยฮะมันก็จะแสดง1 3 5 7 9ออกมาเพราะเราบวกเพิ่มครั้งละ2ใช่ปะและมันจะหยุดก็ต่อเมื่อมันมากกว่า10อะครับมันเท่ากับ10โอเคถัดมาเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องfor loop กับ array นะครับผมจะประกาศตัวแปรขึ้นมา1ตัวนะครับชื่อตัวแปร arr แล้วกันและเท่ากับครับอาจจะเป็น array slice แล้วกันนะครับเราไม่ได้จองพื้นที่นะจองพื้นที่ไม่ได้จองพื้นที่ของมันเป็น int ครับเก็บตัวเลขมีข้อมูลเป็น10ครับ50ครับและ60แล้วกันเราได้ array ที่มี3ตัวมาแล้วนะครับมีข้อมูลอยู่3อันถัดมาเราก็เขียน for เลยครับ
เราก็จะประกาศตัวแปร2ตัวนะครับเป็นตัวแปรคีย์กับตัวแปร val ครับคีย์เก็บเท่ากับก่อน range แล้วก็ตัวแปร arr ครับจะได้โครงสร้างมันประมาณนี้ฮะลองปริ้นออกมาดูครับคีย์และตัวแปร val เนี่ยเก็บข้อมูลนะครับคีย์ก็คือคีย์ของ array ครับถ้าเราไม่ได้ใช้ตัวไหนมันก็จะ error ครับตัวแปร val ไม่ได้ใช้ใช่ไหมเราต้องเอามาใช้ลองรันดูฮะ10เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าคีย์หมายถึงอะไรนะคีย์ก็หมายถึง0 1 2ครับมันจะเริ่มนับ0เป็นคีย์ของ array ครับ0 1 2ว่าอย่างอันนี้ครับผมจะให้ดูเป็นสวัสดีเดี๋ยวต้องรันให้ดูสักหน่อยนึงมันแสดงสวัสดี3ออกมาที่มันแสดงสวัสดี3ออกมาก็เพราะว่าเราแล้วผมอธิบายให้ฟังแล้วกันมันมีเราเก็บข้อมูลได้4ตัว1 2 3 4ใช่ไหมครับคีย์ที่0 1 2เราแสดงคีย์ที่2ออกมามันก็แสดงสวัสดี3ออกมาใช่ไหมครับก็จะประมาณนี้ครับแต่ว่าอันนี้มันทำการลูปไงเราก็ระบุคีย์ของมันทั้งหมดออกมานะครับเดี๋ยวผมเคลียร์เอาท์พุตออกก่อนและรันให้ดูฮะเนี่ยครับมันก็จะรันออกมา3อันถ้ามีข้อมูลอยู่กี่ตัวก็ออกมาแค่นั้นนะครับตัวแปรคีย์กับตัวแปร val นี่คือข้อมูลนะครับคีย์คือคีย์ด้านหน้ามันส่วน val ก็คือข้อมูล10 50 60ครับจะประมาณนั้นแหละเดี๋ยวผมจะถ้าเราจะเอาข้อมูลออกมาแสดงอย่างเดียวทำยังไงนะผมลบ val ออกไปเลยครับเราจะเอาไว้แต่คีย์อย่างเดียวแล้วก็ตัวแปร array มาใช้ครับเอาคีย์ใส่เข้าไปด้านในครับแล้วก็ลบคีย์ด้านหน้าออกก่อนชิปแล้วก็คีย์ตัวแปรทุกตัวถูกเรียกใช้แล้วครับกดรันเลยสิ่งที่ได้ก็คือมันจะแสดง10 50 60ออกมานั่นเองครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับเป็น array แบบ array map นะครับ array ที่เป็น string key ครับ map make map โอเคอันนี้น่าจะต้องเป็นปีกกาใหญ่นะ string นะครับระบุประเภทของ key นะครับเราจะไม่ได้ให้คีย์เนี่ยเป็นตัวเลขแล้วเราจะเอาคีย์เป็นตัวอักษรครับแล้วข้อมูลก็เป็นตัวอักษรเหมือนกันผมจะให้เป็น string ครับแล้วก็เราประกาศตัวแปรขึ้นมาแล้วใช่ไหมเราต้องใส่ข้อมูลเข้าไปใน array ด้วยครับผมจะระบุเป็นคีย์ hello world hello คีย์ hello hello ครับมีเท่ากับ hi ครับแล้วก็คีย์ world ครับเท่ากับship แล้วกัน HIP ครับมันก็จะได้เหมือนเดิมครับมันจะอันนี้ก็พอเรารันออกมาสิ่งที่ได้ก็จะเป็น high กับ hip ครับเราลองเอาคีย์ออกมาดิเราไม่จำเป็นที่จะต้องประกาศตัวแปรคีย์กับตัวแปร val อย่างเดียวนะครับประกาศตัวแปรเป็นชื่ออื่นก็ได้นะแต่เราก็ต้องจำให้ได้ครับว่าอันไหนคีย์คืออันไหนคือข้อมูลมันก็จะเป็นตัวแปร A แล้วตัวแปร B ครับ B A A คือคีย์ครับและ B ก็คือข้อมูลครับรันเลยฮะสิ่งที่ได้ก็จะเป็น hello คีย์ hello เนี่ยมีข้อมูลเป็น hi ครับ world มีข้อมูลเป็น hip ครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วครับลากันไปก่อนครั้งหน้าเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องฟังก์ชันคลิปที่2กันนะครับผมต้องมาสอนเกี่ยวกับการทำซ้ำก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเรียนกันคุณผู้ชมจะงงลากันไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย